นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการซีรีส์เรื่องบ้านหลอนออนเซลครับผม EP ที่3ผีปราบไปแล้ว2ที่นะครับผม2หลังแรกเป็นบ้านเนาะหลังที่2เป็นโรงงานดูซิว่าหลังที่3สถานที่สังหาชิ้นที่3จะมีผีอะไรอยู่นะครับผมแล้วเรื่องราวของตัวของพีชนะครับผมแล้วก็โฮมจะเป็นยังไงอุ๊ยทำไมต้องพูดถึงพีชกับโฮมก่อนต้องพีชโฮมปังแล้วก็ตัวของทนายกันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าEP นี้เกี่ยวกับอะไรผีตนไหนเขาต้องช่วยผีอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบ้านหลอนออนเซล EP ที่3ครับไปเลยหรือว่าเราต้องไปเข้าใจแล้วก็รู้จักพี่รักเขามากกว่านี้อะเฮียพีทฟังโดนผีสิงยังไงวะปกติเวลากูเห็นผีอะกูเห็นแต่ผีแต่กูไม่ได้ยินว่าเขาพูดว่าอะไรอะเขาไปแล้วใช่ไหมดูเหมือนเขาจะมีความสุขดีด้วยนะมิชชั่นของพี่แล้วเว้ยคนรวยเขาก็ไม่ได้เลยทุกคนนะจุดทีมปราบผีของเราไงใส่โปรโมททำคอนเทนต์กันจ้าเป็นผี Delivery เนาะ EP นี้ส่งของโอ้ยห้องไหนมันสั่งของได้ตอนนี้วะเนี่ยนู่นโต๊ะฝากอาหารน่ะอยู่ข้างในเอาไปวางไว้ได้เลยเฮ้ยน้องถอดหมวกกันน็อกด้วยก่อนเข้าอาคารน่ะอย่าบอกนะว่าเป็นผีอ่ะไม่มีหัววิมานสุขมันโฮเทลด้วยนะปังรีวิวปังรีวิววันนี้ขอนำเสนอโกดเลด้าเราไปดูกันก่อนว่าเราจะเจอโกดกันไหมขายอะไรอีกจ้าคนสวยไหมคะน่ารัก
GT 200 Ghost Detector สัญญาณแรงมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราต้องไปพิสูจน์กันแล้วค่ะว่าในนี้จะมีโกดจริงไหม1 2 3 โอ้ยโกดหุ่นดีมาก ผีพีช นี่แหละจ้าสำหรับรีวิวสกอร์โกดเทเดอร์ตัวนี้นะจ๊ะ เอาไปเลยจ้าสูงปังฉันเล่นเรื่องเวอร์ โดนหลอกแล้วมั้งซื้อมาทำไมเนี่ย Jolly Family Meal ผีบางก็มองไม่เห็นครั้งที่แล้วก็โดนผีสิงอีกรู้สึกเป็นตัวถ่วงคนอื่นไงก็ไม่รู้อ่ะ โหคิดมากนะ แค่เราทำตัวเป็นน้องที่ร้านก็พอแล้ว สมัยเนี้ยน่ารักอย่างเดียวพอไหนอะเฮีย มันต้องสวย มันต้องฉลาด มันต้องตั้งใจวะข้าเจ้าอะข้าเจ้าทำกับข้าวเช่า2 คำกับข้าวเช่าไปจ่ายชิ้นไหนเหรอ ยังไม่จ่ายเขาอีกเหรอแล้วเงินที่ได้จากไอ้โฮมอ่ะ ปังเอาไปซื้อของจะเป็นหมดแล้วว่าพวกเครื่องสำอางอาหารเสริม จะไปตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเครื่องดังปะ จะไม่รอดเหรอ อุ้ยตกใจค่าเช่าสำคัญอย่างแรกไม่ไปซื้อก่อนไม่ไปจ่ายก่อนน่าตีมาก ผีที่กระโดดตึกไงที่อยู่ริมหน้าต่างใช่ไหม เพราะแบบนี้เองสินะเลยต้องมาขอให้ช่วย ใช่จ้าก็พี่โฮมมีบ้านตั้งหลายหลังอ่ะ ให้ปังกับพีพีทอาศัยอยู่ด้วยได้ไหมจ๊ะ มันนอนบ้านแฟนหรือเปล่า ก็อยากช่วยหรอกนะ แต่ว่าครั้งก่อนมีคนหาว่าเป็นคนรวยอคติอะดิ กูเป็นคนด่ามึงไงขอโทษแล้วกันแสดงว่ามึงเห็นว่ากูเนี่ยเป็นคนดี มีน้ำใจ ใจกว้างดังมหาสมุทรมึงเป็นคนใจดี มีน้ำใจ ใจกว้างดังมหาสมุทร แล้วก็รูปหล่อหน้าตาดีปากแซ่บหน้าตีงั้นใครแถวนี้สายคิดนะ ว่าคนดีๆเขาพูดจาแบบนี้กันไหมล่ะอ้าวไอ้นี่ไง คุณโฮมคะทำไมไม่บอกคุณพีทกับคุณปังไปเลยล่ะคะ บอกอะไรแบบจ๊ะที่จริงแล้วคุณโฮมได้เตรียมสถานที่สำหรับการทำงานของบริษัทไว้แล้วค่ะ และเป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของพวกคุณ2 คนด้วย เขาแคร์ สุดเลยอ่ะ เขาแคร์ ที่ไหนนี่ที่ไหนเหรอจ๊ะ ก็คืออะไรออกไอโรงงานวันนั้นนะ อ๋อนี่โฮมเข้าใจอะไรผิดปะจะตั้งบริษัทที่นี่เนี่ยนะ ก็ใช่สิ ลองคิดดูนะ มีบาร์เป็นออฟฟิศเนี่ย คูลสไตล์ สภาพแบบนี้หรือว่าจะเป็นบริษัทเลยที่อยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำพี่สุรเดชครับ แค่นี้เนี่ย ก็ได้ที่ซุกหัวนอนดีๆแล้ว ขออนุญาตเข้าเรื่องสัญญาต่อเลยนะคะ นี่คือสัญญาจ้างงานระหว่างคุณโฮมและคุณพีทในการจัดตั้งบริษัทปราบผีวิมานสุขมั่น ไร้ขีดจำกัด Best name ever ดิฉันร่างสัญญาตามความต้องการของคุณโฮมมาให้แล้วค่ะ โดยสังเขปคือพวกคุณต้องกำจัดผีให้อสังหาทุกแห่งของคุณโฮม ส่วนรายละเอียดเชิญพวกคุณอ่านก่อนได้เลยค่ะ ไม่ต้องอ่านหรอกค่ะ เป็นพาร์ทเนอร์กันก็ต้องเชื่อใจกันอยู่แล้วเนาะเป็นเลย พวกแกเนี่ยโดนหลอกแล้วในสัญญาเนี่ยระบุไว้ว่าพวกแกจะได้รับค่าส่วนแบ่งอสังหาแค่1%ปิว กำหนดคร่าวๆก็คือ1,200,000 บาทค่ะ
ก็เยอะอยู่ดี อ้าว ก็เยอะนี่เราจะรวยกันแล้ว ใช่ปะ1%นี่เยอะแล้วเหรอ ตามสัญญาระบุไว้ว่า คุณทั้งสองคนต้องทำงานตามเงื่อนไขที่คุณโฮมกำหนด อาทิ คุณโฮมสามารถเรียกพวกคุณมาปราบผีกี่โมงก็ได้ และคุณโฮมสามารถสั่งให้คุณทำอะไรก็ได้ด้วยค่ะ เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ หากไม่เป็นไปตามสัญญา จะถูกหักเงินค่าจ้าง เฮ้ย อะไรวะ แบบนี้ไม่ได้ทำนี่หว่า Look who is laughing now หัวเราะที่หลังดังกว่า ที่มึงทำเนี่ยก็คืออะไร ให้ร้องเพลงเหรอ กูไม่ทำถ้าไม่ทำเนี่ย โดนหักเงินนะ ถ้ามึงบ้าหน้าขนาดนี้นะมึงจะหักไปเลยปะให้ตายไงนะ กูก็ไม่ นิววี่เล่นเป็นแบบเด็กดื้ออะ เฮียสู้ๆนะ อ่าเข้าเรื่องงานได้แล้ว สถานที่ที่เราจะไปปราบผีต่อไปเนี่ย เป็นที่ที่วิเศษว้าวซ่าออซัมสุดๆพิเศษทุกที่นะมึง เพราะผีที่เราจะไปปราบเนี่ย เป็นผีที่ปราบได้เฉพาะช่วงหน้าฝนอย่างตอนนี้เท่านั้น โอ้ยพีทมึงต้องตามจังหวะแต่ไม่ต้องถ่ายแบบนี้เนี่ย เดินสะดุด เดินสะดุด กูจะเอาพี่ไปทำพีอาร์ไง มึงเลิกกบกังดิ รีบเข้าไปกันสักทีเถอะค่ะ ที่นี่เป็นหอพักของวิมานสุขมั่นค่ะ ตอนนี้กรรมสิทธิ์ทั้งหมดได้ตกเป็นของคุณโฮมแล้ว ไอโฮมแต่ที่มึงบอกว่าที่นี่ปราบผีได้แค่หน้าฝนนะหมายความว่าไงวะ ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวไรเดอร์มาส่งของในคืนที่ฝนตกหนักค่ะ แล้วเกิดอุบัติเหตุรถชน หัวขาดเสียชีวิต หลังจากนั้นก็มีการร้องเรียนจากคนในหอพัก ว่าได้ยินเสียงคนเคาะประตู ทั้งที่ไม่มีใครเคาะ บางรายก็อ้างว่าเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่าน หรือที่หนักที่สุดคือเห็นไรเดอร์หัวขาดมาส่งของค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะวันที่ฝนตกเท่านั้นค่ะ น่ากลัวเหมือนฟังก่อนผีเลยเลย ตั้งแต่มีข่าวลือเรื่องผี คนก็พากันย้ายออกไปจนเกือบหมด ทั้งที่ทุกคนอาจจะแค่อุปทานหมู่ไปเองก็ได้ค่ะ โอ๊ย จนป่านนี้แม่ไม่เชื่อเรื่องผีอีกเหรอ ดิฉันขอพูดตามตรงนะคะ ว่าดิฉันเนี่ยไม่ใช่คนที่กลัวอะไรง่ายๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องผีเนี่ยดิฉันไม่เดี๋ยวเราได้กลัวอะไร ดิฉันไม่ได้กลัวผีค่ะ ดิฉันตกใจหน้าคุณปังๆต่างหากแล้วดิฉันขออนุญาตไปทำเอกสารบนรถก่อนนะคะ โถ่เอ้ยพี่โฮมแล้วนี่เราต้องรอจนฝนตกเลยเหรอถึงจะปราบผีได้อ่ะ เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย พี่ได้หาโซลูชันไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ฉีดมันจะได้ไหมเนี่ย เมกาไคเวอร์ฉลาดสุดๆมึงจะบ้าเหรอ ผีเขาไม่ได้โง่เหมือนมึงนะ ก็จริง ตกจริงแล้ว
เออ ถ้ายอมให้เป็นแฟนต้องทำด้วยไหมเนี่ย ถ้าขอให้เป็นแฟนต้องทำด้วยไหมเนี่ย ลูกคนบ้าหน้าให้ชาติหน้ามีจริงนะ ขอให้ไอ้กุยได้เจอ ไรเดอร์มาแล้วเหรอแล้วเราไปเตรียมทำอาหารกัน ฉันชอบการห้อยย่ามแล้วห้อยย่ามเหมือนย่ามพระวิหลอนนะผีตัวนี้หลอนจริง เอาไงดีวะ ของอยู่บนรถหมดเลยอ่ะ ฮะ อุปกรณ์อาหารอยู่บนรถหมดเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยลงแล้ว แค่นี้เลย โอ้ย กูแก้ผ้าสมองหน้าในฐานนี้จะบ่นกูเหรอ โอ๊ยหยุดลงสนามแล้วลงไว้ก่อนค่ะเฮียอยู่ไหนแล้ววะ พอแล้วโมโหแล้วผีมันจะได้แดกไหมเนี่ยแค่เอาไปให้ใช่ไหมโอเคผีอยู่ไหน เอ็นดูท่าเดินนิววี่มาก สูงขึ้นอีกโอ๊ยสูงเกิน โอ้ยพีทสรุปว่าปากเขาอยู่ไหนกันแน่วะ เจี๊ย ใช่แล้วสลบปะเนี่ยสติผีอยู่ไหนแล้ว เขาอยู่ไหนวะผีตรงนี้เลยอะ ต้องมาทำงานป่าบผีบ้าบอมีแต่คนเพ้อเจ้อ เป็นอะไรกันคะสีอะไรกันมา ผีมตามมาปะเนี่ยนี่ไงแล้ววะ เชี่ยผีมีมอไซค์ Ghost Rider กูไม่ขับรถเองเลยแล้วตัวลูกหนูตอนนี้ได้ปะมึงออกแล้วก็มาแล้วไอ้หมอมึงออกแล้วก็มาแล้ว หายไปไหนแล้ววะ ดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าพวกคุณเนี่ยจะหลอนเรื่องผีไรเดอร์จนอาการหนักขนาดนี้ แหม แม่กรีดดังสุดเลยนะ ดิฉันก็ตกใจเสียงกรีดคุณปังๆเลยแหละค่ะ บอกแล้วไงคะว่าดิฉันอะไม่เชื่อเรื่องเฮ้ยไรเดอร์ ผมเป็นแค่ไรเดอร์แวะมาส่งของ ดิฉันก็ทราบอยู่แล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าดิฉัน
ขอบคุณนะคะ เฮีย เราจะได้มีเตาแก๊สใช้กันแล้วนะ เดี๋ยวนะ ใครไม่ให้ใช้เตาแก๊สอ่ะ ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ เอ้า งั้นเราจะทำอาหารกันยังไงอะ ก็ซื้อกินไง เงินก็มีนี่ นี่ ต่อไปนี้นะ ขอตั้งกฎใหม่เลยนะ ในบริษัทนี้เนี่ย ห้ามใช้เตาแก๊ส อย่างมากก็ใช้ไมโครเวฟ understand โห นี่ก็ไม่ใช่บริษัทมึงอย่างเดียวป่ะ มันก็ที่อยู่พวกกูเหมือนกันอ่ะนี่แค่สภาพก็อยู่ยากจะตายอยู่แล้ว มึงยังจะไม่ให้พวกกูทำกับข้าวกินกันเองอีกเหรอทำไมอ่ะ ชีวิตนี้กูไม่เคยทำอาหารกินเองก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เป็นอยู่วะ พวกกูต้องกินต้องแดกกันบ้างวะ โอ้ยอะไรนักหนาวะ ก็บอกให้ซื้อกินเอาไง นี่ที่อยู่ก็อยู่ฟรีแล้วเนี่ย โอเคค่ะ งั้นใช้แค่ไมโครเวฟก็ได้ แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เรามาฉลองเปิดบริษัทกันดีไหม เย้ อยากฉลองก็ฉลองกันไปเลยนะ โอ้ย ไม่กลับแล้ว งอนแล้ว อุตส่าห์ใจดีด้วยมันมาทะเลาะอีก ทำกับข้าวกินเองดีกว่าไงสั่งมากินอะไรกว่าตั้งเยอะ สบายก็ด้วยจะกินยังไงหมดแล้วทีเนี้ย อุตส่าห์สั่งมาตั้ง4 ชุดไง มาแล้วปู่แบ่งกัน ดีนะที่ผมอยู่บ้านคนเดียวจนชินแล้วอ่ะเรื่องกินข้าวคนเดียวเนี่ยเหงา เห็นไหมครอบครัวคือการที่ได้อยู่กับคนที่ตัวเองรู้สึกว่า ปู่หมอเลยครับปู่ว่าไม่เหงาอ่ะ สมกับเป็นเชฟเก่าจริงๆ มีแค่ไมโครเวฟก็ยังทำอาหารได้โอ้พี่โฮมมาทำอะไรดึกป่านเนี้ยอันแน่อย่าบอกนะว่าไม่กล้านอนคนเดียว ไม่กล้านอนคนเดียวแหละ นี่จะมาประชุมหาวิธีปรับผีไรเดอร์ต่างหาก งั้นคุยกันไป2 คนก่อนละกันนะปังขอตัวไปอาบน้ำแป๊บนึง ให้มานอนบ้านหลังเล็กที่เป็นคาเฟ่ของตัวเองแน่เลยใช่ไหม ทำไมไม่ซื้ออาหารดีๆกินวะฝืนใช้ไมโครเวฟทำกับข้าวอยู่ได้มือมันดื้อ กูไม่ได้ดื้อ กูแค่ทำตามกฎที่เจ้าของที่นี่เขาบอกไงอ๋อ แล้วนี่มึงทำเมนูอะไรบะหมี่ผัดกะเพรา Damn ยังกับกอร์ดอน ลัมซี่ โอเวอร์ไปแล้ว แล้วที่มึงบอกให้กูซื้อกินเอาอะทำไม มึงไม่เคยทำอาหารกินเองเลยหรือไงเดี๋ยวว่าทำกินเองเลย แค่กินข้าวที่บ้านเนี่ยกูยังไม่ค่อยได้กินเลย ตั้งแต่พ่อแม่กูเสียไปอ่ะ กูกินข้าวข้างนอกตลอดรวยว่างั้นก็อยู่แล้วป่ะ แต่จริงๆอ่ะ กูแค่ไม่อยากกินข้าวที่บ้านคนเดียว อย่างน้อยไปกินข้างนอกเนี่ยก็ได้เห็นผู้คนบ้าง น่ารักเลย น่ารักเลย ล้างฮะใช้กูเลย ใส่น้ำยาล้างไม่ต้องใช้น้ำเปล่า
ทำนี่แล้วมึงว่าผีไรเดอร์เนี่ยเขาจะของไปส่งให้ใครวะกูก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่ตอนที่กูเห็นเขาอ่ะกูเห็นเขาถือถุงกระดาษสีน้ำตาลก็มีดอกกุหลาบโผล่มาด้วยคิดว่าน่าจะต้องเป็นของสำคัญมากแน่ขนาดตายไปแล้วยังอยากจะส่งให้ได้นี่แน่นะเว้ยถ้าเราสามารถส่งของให้พี่ไรเดอร์สำเร็จอ่ะเขาอาจจะเป็นคนไปเกิดก็ได้นะผีไรเดอร์ต้องจีบสาวชัวร์แค่ดอกกุหลาบก็ชัวร์เลยนะมึง แต่ว่าเขาจะไปส่งให้ใครได้วะนอกจากคนในหอพักฮัลโหลกันผมมีข้อมูลบางอย่างจะช่วยหาหน่อยได้ไหม ไม่ได้ ข้อมูลผู้เช่าหอพักถือเป็นความลับของลูกค้า ถึงแม้ว่าหอพักจะบริหารโดยตระกูลวิมานสุขมั่นก็จะให้ข้อมูลกับคนอื่นสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ แต่นี่คุณโฮมเจ้าของอสังหานะคะ ไม่ใช่ใครสุ่ม4สุ่ม ถึงแม้ว่าคุณโฮมจะเป็นเจ้าของ แต่ผมก็ไม่ไว้ใจคนอื่นโดยเฉพาะคนในบริษัทของพวกผม 5งั้นให้ดิฉันบอกคุณโฮมอย่างไรดีคะเพชรบอกว่าคุณทนายใหญ่ต้องการปกปิดข้อมูลอย่างนั้นเหรอคะ คุณกันเสียงดังอะไรกันเอ่ยพอดีคุณกันมาขอข้อมูลผู้เช่าในเครือวิมานสุขมั่นนะครับ ก็แค่ข้อมูลผู้เช่าเอง จะไปทำเป็นเรื่องใหญ่ทำไมแล้วคุณยายเดี๋ยวกันคราวหน้าถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรแล้วก็บอกกับอาได้เลยนะเหมือนกันนะ ขอบคุณค่ะ คุณอาสมคิด งั้นก็ตามมา เห็นไหมมันมีอะไรเหม่งๆแล้วคุณอาเนี่ย คุณสมคิดค่ะ ท่านผู้ชมมารอพบแล้วค่ะ เหรอ ค่ะ เอาสิ มันดูแปลกๆแล้วมีตำรวจมาอีกต่างหากอะทนายยอมฟังอาสมคิดด้วยนะ นี่คือข้อมูลทั้งหมดของผู้เช่าทั้งเก่าและใหม่ค่ะ ส่วนออเดอร์สุดท้ายของไรเดอร์ไม่พบบันทึกในระบบค่ะ ว่าใครเป็นคนสั่ง สมมติฐานที่ว่าออเดอร์สุดท้ายของเขาเป็นออเดอร์ส่วนตัว น่าจะเป็นจริงค่ะ บูซาย แม่นมากพ่อ จากข้อมูลบริษัทให้บริการขนส่งของไรเดอร์บอกว่าออเดอร์สุดท้ายที่เขาไปรับมาจากร้านหมูทอด เป็นเมนูพิเศษที่ไม่มีในเมนูอะแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าจีบสาวชัวร์งั้นก็ตามแผนเลย เอ็นดูนิววี่ถือขวดนมเบชมิล ไล่โทรหาผู้หญิงทุกคนในนี้แล้วอ่ะ ไม่เห็นมีใครรู้จักไรเดอร์เลยโจมง่วงปะเนี่ย ถ้าผีไรเดอร์เขาไม่ได้จีบคุณในหอแล้วเขาจะมาวนเวียนอยู่แถวนั้นทำไม เขาอาจจะมีเงื่อนงำปริศนาอะไรบางอย่างหรือเปล่าอ่ะที่เราไม่รู้อ่ะ 30 ไง ใครเกิดวันที่ 30 คือพิธหาอะไรคะ เมื่อกี้เจอข้อมูลกับคนหนึ่งเรารู้สึกสงสัยแปลกๆอ่ะ คนนี้ไงมึงแน่ใจไว้พีคมันแปลกๆอยู่นะไม่รู้อ่ะแต่เซนควรบอกต้องติดต่อเขาไหม เป็นผู้ชายเหรอ ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะมีผู้หญิงเหรอ ขอโทษนะครับ หรือเจนนี่ปานันเหรอ ใช่คุณทานใสหรือเปล่าครับ ฉันว่าแล้ว ใช่ค่ะ ชื่อไม่ใช่นางสาวไง ก็เลยไม่เจอ นะครับพี่ทานใส
เองจำได้สิ แฟนทันใสโมอ่ะแฟนมโนเฉยๆแต่เราเคยคิดนะ ว่าน้องเขาอะเป็นเหมือนคนในครอบครัวคนเดียวของเราเลย เราน่ะ เป็นคนทำงานเลิกดึกบ่อยๆ เลยมักจะสั่งอาหารมากินเองตลอด แต่มีอยู่คืนหนึ่งอะฝนมันตกหนักมาก ไม่มีใครรับออเดอร์เราเลย แต่กลับมีน้องไรเนี่ยแหละ ที่รับออเดอร์ของเรา ออเดอร์มาส่งครับ อุ้ยขอบคุณนะคะ ฝนตกด้วยอะหนาวปะเนี่ย เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะ ใครอ่ะ โชกุนเหรอ จมปากได้ นี่ค่ะ จะได้หายหนาว ใช่ไหมโอ้ยใช่ด้วยน่ารัก ส่งครับ เป็นแบบบ็อกแบ็กอะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆอะว่าเราน่ะชอบคนที่หน้าตา ตั้งแต่นั้นมา เราก็มักจะเฝ้ารอที่จะได้เจอน้องเขาตลอดอ๋อขอบคุณค่ะ ไทยหมาเด็ก สั่งมากินเองแบบนี้แล้ว เอามาให้ผมมันจะดีแล้วครับ เราสั่งมาเยอะน่ะ กินคนเดียวก็ไม่หมดหรอก หมูทอดร้านโปรดเราเลยนะ อร่อยมาก แม่คอนเฟิร์ม กินสิ อร่อยจริงด้วยครับ เห็นไหมล่ะงั้นขอ ตาย หน่อ ตาย สิ ตายน่ารักมาก เอ่อ ขอมือ คือจะขอไว้เพื่อแบบโทรเรียกไปส่งของอะไรอย่างนี้ไง แค่นั้นจริงๆ งั้นก็ได้ครับ ชอบท่าตอนนึก หลังจากวันนั้น เราก็ได้ช่วยบริการน้องเขาตลอดเลย เวลาสั่งอาหาร ก็จะสั่งเผื่อน้องเขา แล้วก็เอามาแบ่งกันกินเสมอ พอได้ใช้เวลากับน้องเขามากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เกิดชอบน้องเขาขึ้นมาจริงๆ จนอยากจะบอกออกไป เราชอบเธอนะ ล้อเล่น ดูดินะเครียดเชียร์เล่นด้วยแค่นี้เอง งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ถึงแม้จะบอกว่าล้อเล่น แต่น้องเขาคงรู้อยู่แล้วแหละ ว่าเราชอบน้องเขาจริงๆ จากนั้นไม่นาน เราก็ย้ายออก เพราะว่าเพิ่งซื้อบ้านมือสองได้ เสียดายอ่ะ ไม่ได้เจอกันเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แสดงว่า พี่ไม่รู้เลยใช่ไหมว่า เกิดอะไรขึ้นกับไรเดอร์เขา เกิดอะไรขึ้นหรอ จริงๆแล้วไรเดอร์เขาเสียชีวิตแล้วครับ แล้วในวันที่ไรเดอร์เขาเสียชีวิต เป็นวันที่สำคัญของเขามาก เมนูพี่ดันแบบเนี้ยโอนหลังไม่ทำให้แล้วนะ ขอบคุณมากนะครับลุง คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้น้อง
เค้กข้าวเหนียวแน่เลยอ่ะแบบเค้กข้าวเหนียวหมูย่างอย่างงี้ปะเค้กข้าวเหนียวหมูทอดโอ้ยสงสาร เขาเสียชีวิตในวันที่ 30 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของพี่ ใช่ไหมครับ พวกผมเสียใจด้วยนะครับพี่อาใสพวกผมไปตามหาร้านกันจนเจอ แล้วก็ขอร้องให้เขาทำเมนูเดียวกันขึ้นมาอีกครั้งครับ นี่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่เขาอยากมอบให้พี่ทันใสนะครับ ของขวัญน่ะเหรอ จริงๆ ก็อะไรก็ได้อ่ะ แค่ไรเป็นคนให้เราก็ดีใจหมดแหละ เอาจริงๆสิ พี่อยากได้อะไรครับ จริงๆ ก็อยากได้บ้านเป็นของตัวเองอ่ะ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่ารายเดือนแบบทุกวันนี้อ่ะ ไว้เดี๋ยวถ้าเรามีบ้านเมื่อไหร่อ่ะ เราจะชวนเธอมาอยู่ด้วยนะ โอ้ยไม่ใช่แค่เค้กข้าวเหนียวหมูทอด บ้านข้าวเหนียวหมูทอดโอ้ยเข้ามาแล้ว เสียดายเนาะไรน่าจะได้มานั่งกินด้วยกัน ไม่ได้จุดทูบกินได้หรอ เป็นไงบ้างนี่ กลัวผีแล้วเกาะใครก็ไม่รู้นะเกาะพีทพีทเกาะใคร กูว่าเขาโอเคอะ สงสารคุณทันใสนะคะ ยังไม่ทันได้เป็นแฟนกับไรเดอร์เลย ไม่หรอก อย่างน้อยในช่วงเวลาหนึ่งเขาก็ได้เคยเป็นครอบครัวกันและกันแล้วนะ ถึงที่นี่จะดูเก่าไปหน่อยนะครับ แต่รับรองได้ว่าจะได้รับการรีโนเวทแบบ all new แน่นอน และที่สำคัญที่นี่ปลอดภัยการันตีไม่มีผี น้องลูกโหม 100% ขายความน่ารักไม่ได้ขายบ้าน ปังปังรีวิวให้ไปเลย โนโปะปัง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 กู๊ดเกิร์ล สนใจนะคะอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะโอ้ยเสร็จสักทีทั้งเหนื่อยทั้งหิวเลยอ่ะ จริงด้วย very hungry เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรชวนกันก็ได้ไปพาร์ตี้กันไหมคะสาว กินคนเด็กเหรอลูก จอลลี่เบอร์เกอร์ภาพมันเหมือนครอบครัวกินข้าวด้วยกันเนาะ เมจิกออฟไมโครเวฟค่ะทุกคน ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่แนะนำวิธีการหุงข้าวให้ เก่งเหมือนกันเนี่ยเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยงั้นต่อไปนี้นะเฮียจะให้ปังเป็นคนดูแลเรื่องการทำอาหารด้วยไมโครเวฟแล้วกัน หลังจากนี้นะ ฟังจะเป็นหัวหน้าหน่วยไมโครเวฟเอง มันไม่มีหรอกนะคะหน่วยไมโครเวฟอะแล้วนี่พวกคุณจะฝืนทำอาหารด้วยไมโครเวฟแบบนี้ต่อไปจริงๆเหรอคะ พอดีสั่งอาหารมาเยอะอะกินไม่หมด เขาซื้อมาง้อแหละ ดีเลยค่ะ เพราะว่าเฮียพีก็ทำอาหารเผื่อพี่โฮมเหมือนกัน ไม่เผื่อด้วยว่ะ อะไร ใครบอกว่าเฮียทำเผื่อมัน เอาแล้วตักข้าวทำไมต้อง4 จาน อันน่ะ ก็เผื่อใครเบิ้ลไง เอาอย่างนี้นี่เอง มีเรื่องอยากจะถามด้วย สรุปว่ามึงยังอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นกันอยู่หรือเปล่า จริงๆว่ามีบ้านที่มันดีกว่านี้อะจะได้การเขาจัดการให้ จริงๆ กูไม่ชอบอยู่ที่นี่เท่าไหร่หรอกมันสกปรกมันทึบครัวก็ไม่มี กินอยู่หลับนอนก็ลำบาก น่าส แต่ ง ไม่รู้ สาร ทำไมเหมือนกันนะ อยู่ที่นี่กูไม่รู้สึกว่าจะมีผีมากวนเลยอะ ถ้างั้นก็ให้ขายทอดตลาดไปเลยกันแล้วกัน ปู่ครับ ถ้าปู่ไม่เอาที่นี่แล้วผมขอได้ไหม ที่นี่ของเล่นเยอะดีผมชอบ นะครับปู่นะครับ ถ้าปู่ยกให้โฮมอ่ะโฮมจะพาเพื่อนมาเล่นที่นี่ทุกวันเลยนะ ต้องทำยังไงก่อน อย่ายี่ยูคุณปู่ซักผ้า คุณอาสระผม ลูกอมแบ่งกัน ยาสีฟันมะเขือเทศ พลังวิเศษโฮมเพียง ไปเขียนจองไว้ก่อนเลยนะ และปู่จะไม่ให้ใครมายุ่งกับที่นี่อย่างเด็ดขาด ปู่สัญญา ขอบคุณครับปู่ สรุปว่าพวกมึงโอเคได้อยู่ที่นี่ต่อใช่ไหม อยู่ ถ้าอย่างนั้นพี่สุรเดชเข้ามาได้เลยครับ ที่บอกว่าห้ามใช้เตาแก๊สเนี่ย จะอนุญาตให้ใช้เตาไฟฟ้าทำอาหารแทนแล้วกัน แล้วมึงจะทำเก๊กทำเท่ทำไม ฮะ เว้ยทำเท่เขาเรียกว่าเห็นใจลูกน้องเว้ย โหมันก็ไม่ต้องทำอาหารด้วยไมโครเวฟแล้วดิอะไรอ่ะฟังอุตส่าห์ได้เป็นหัวหน้าหน่วยไมโครเวฟอ่ะ มันไม่มีหน่วยนั้นอยู่แล้วค่ะ งั้นไหนๆเราก็อยู่กันครบแบบนี้แล้ว เราปาร์ตี้เปิดบริษัทกันเลยดีไหม ดี เย้รักพี่โฮมอยู่ด้วยกันเลยว้าว เราต้องลากพี่โฮมไปอยู่กับพี่ด้วยเหรอ ว้าว
เนี่ย พวกเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนกันเนาะ อุ๊ย ก็มีกันเป็นพี่สาวคนโต ปังเป็นน้องสาวคนเล็ก พี่โฮมเป็นพ่อ ส่วนเฮียพีทเป็นแม่ ส่วนพี่สุรเดชก็เป็นพี่สุรเดชเห็นไหมเหมือนครอบครัวเดียวกันเลย ทำไมต้องเป็นพ่อกับแม่ล่ะสองคนเนี้ย เดี๋ยว ไม่มีทางใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับมันแล้วอย่างเพียเป็นคนทำทุกอย่างเลยเพียก็ต้องเป็นพ่อดิก็ต้องเป็นแม่ถูกแล้วป่ะชอบทำอาหารไม่ใช่เหรอโอ้โห เออ เกิดยุคไหนเนี่ยถึงได้บทบาทครอบครัวเท่าเทียมกันหมดแล้วเว้ยไม่รู้แหละก็ปังๆให้กูเป็นพ่อกูเป็นพ่อดิไม่ต้องกินโอ้ยปังทำไมอ่ะปังแบบนี้ทำไม ตกลงอันนี้คือนิวเตใช่ไหมมาฉันชิปนิวเต ให้พวกเขาทำอะไรตามใจตัวเองแบบนี้จริงๆเหรอครับ โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับวิมานสุขมั่นยิ่งปล่อยให้เขาถึงข้อมูลแบบตามใจชอบ มันยิ่งอันตรายนะครับ เด็กพวกนี้เนี่ยเราไปห้ามเขาไม่ได้หรอกครับเขายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุสู้เราปล่อยพวกเขาไป โดยที่มีเราดูแลอยู่ใกล้ชิดแบบนี้มันน่าจะดีกว่านะครับคุณว่าไหม เนี่ยว่าแหละจริงๆด้วยเดาไม่ผิดจริง อาจารย์ขาต่อไปที่เรากำลังจะไปขายมันเพียง น่ากลัวขนาดเนี้ยจานพีต้องรู้สึกถึงพลังงานหนักๆเลยใช่ไหมคะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ โอ้โห ๆ อ่ะ EP นี้โคตรน่ารักเลยนะครับผมได้เห็นคำว่าครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็เห็นคำว่าบ้านเหมือนเขาจะเน้นย้ำคำว่าครอบครัวแล้วก็บ้านใน EP นี้เนาะด้วยความที่มันผ่านมา3 EP แล้วเนาะเหมือนจะมี12 EP ก็เยอะอยู่นะครับผมวันนี้คือผ่านมา1 ใน 4แล้วนะครับส่วนจบองค์แรกถ้ามีแบ่งเป็น4องค์เนาะองค์1องค์2องค์3องค์4เนาะองค์ละ3 EP ก็อันนี้เหมือนกับเป็นการเน้นย้ำว่าเหมือนด้วยความที่4คนได้มีความเป็นทีมเวิร์กกันมากขึ้นมาอยู่ที่เดียวกันมาตั้งแก๊งร่วมกันเปิดบริษัทร่วมกันอย่างนี้นะแบ่งส่วนแบ่งนู่นนี่นั่นแล้วตัวของพีชเองกับปังก็ไม่มีที่อยู่นะครับผมก็เลยชวนมาอยู่ในที่บ้านของบ้านของโฮมนะครับผมซึ่งมันทำให้ความเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นซึ่งเขาก็ต้องไปเน้นไงพอความเป็นทีมเวิร์กก็ต้องเน้นว่าพอเราอยู่ด้วยกันมันรู้สึกถึงความเป็นบ้านรู้ถึงความเป็นแฟมิลี่ครอบครัวแล้วเขาก็เน้น EP เน้นเรื่องนี้มากๆตั้งแต่ประเด็นของผีแล้วรวมถึงประเด็นของตัวโฮมแล้วก็ประเด็นของพีชนะครับถ้าเราไล่กันไปเลยนะจะเห็นว่าตัวโฮมเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาต้องหาคำตอบนะว่าบ้านคืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสียพ่อแม่ไปเขารู้สึกเขาอยู่คนเดียวมาตลอดเลยแล้วก็ไม่เคยกินข้าวกับที่บ้านเลยรู้สึกออกไปหาข้าวกินเองตลอดเพราะว่าอยู่ที่บ้านมันเหมือนไม่มีครอบครัวแล้วมันเหงาเขารู้สึกว่าเขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่คุ้นชินกับคำว่าครอบครัวแม้จะมีคุณตาคุณปู่หรืออะไรก็อยู่ด้วยก็ตามหรือคุณอาก็ตามอย่างเงี้ยแต่คือเขาไม่คุ้นชินตรงนั้นซึ่งเขาเลยไม่แน่ใจว่าคำว่าครอบครัวจริงๆคืออะไรแต่พอ EP เนี่ยมันเหมือนกับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะมันเป็นเน้นว่าไม่จะเป็นเหตุการณ์ของผีเนาะหรือจะเป็นเหตุการณ์ของตัวพีชเองก็ตามที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกว่ามันฟีลลิ่งของที่เธอให้อยู่ตรงนี้ถึงมันจะเป็นแบบบาร์เก่าแต่ฉันรู้สึกว่าฉันก็แฮปปี้ที่อยู่ตรงนี้แล้วนะเพราะรู้สึกว่ามันก็ปรับตัวได้แล้วพออยู่ด้วยกันนะมันอยู่ที่ไหนก็ได้มันเลยเหมือนกับความรู้สึกว่า4คนอยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็เหมือนกับว่าความรู้สึกคือได้อยู่บ้านมากขึ้นซึ่งตรงนี้มาสะท้อนกับมาหาในตัวโฮมนะว่าโฮมรู้สึกว่าการได้อยู่กัน4คนมันเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วว่ะเพราะว่าบ้านมันไม่ได้มีแค่ที่อยู่แต่บ้านมันต้องมีผู้คนอยู่ด้วยแล้วชอบที่เขาแบบโฟกัสไปที่ตัวซองใส่เบอร์เกอร์เนาะจอลลี่เบอร์เกอร์คือมันก็จะเป็นภาพครอบครัว4คนเนาะที่จะมีพ่อแม่พี่สาวน้องสาวครบเลยซึ่งพ่อแม่ก็คืออะไรก็คือพ่อก็คือนิวแม่คือไม่ใช่พ่อคือนิวพ่อคือโฮมแม่ก็คือน้องพีชของเราว่ะนี่ไงเขาบอกแล้วไงซีรีส์มีแต่ภาพลูกผู้ชายแอบมีพิรุธหน่อยๆทีนี้ก็พอมันฟีลลิ่งแบบนี้ทำให้รู้สึกว่ามันครบถึงต่างคนฉันจะแยกเป็นพ่อแยกเป็นแม่กันก็ตามแล้วมีการตีกันตลอดเวลาแต่ถึงจะตีกันน่ะบางครอบครัวมันก็ตีกันอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ตีกันมันก็รักกันมากขึ้นตีกันมันก็สนิทกันสนมมันมากขึ้นตีกันมันก็รู้จักกันมากขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็กลายเหมือนกับว่ามีความเป็นครอบครัวกันมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่โฮมขาดแล้วโฮมกำลังตามหาอยู่นั่นคือที่เขารู้สึกว่าพัก
ตัวอยู่ที่นั่นได้พักใจอยู่นั่นได้อย่างสบายใจอยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นเนี่ยจะกลับบ้านมากินข้าวกับทุกคนทุกครั้งอันนี้คือคำว่าบ้านที่โฮมกำลังตามหาอยู่นะครับผมแต่น่าจะไปเฉลยในช่วงหลังๆแหละว่าสุดท้ายบ้านของเขาคือใครเพราะตอนนี้เขายังไม่มีคำตอบหรอกแต่รู้สึกว่าในมุมของคนดูมันเริ่มเห็นแล้วว่านี่แหละคือบ้านของเขาในอนาคตแต่จะมีพ่อแม่หรือเปล่าจะมีคนรักหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะต้องรอดูว่าตอนหลังจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเป็นแค่มิตรภาพชายอ่ะทีนี้มาฝั่งพีชบ้างนะครับพีชเนี่ยเขามีเรื่องของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นป่วยเป็นโรคเราจะเห็นอาการมือสั่นซึ่งโฮมสังเกตเห็นแล้วแหละแต่โฮมยังไม่ทำอะไรแต่จะเห็นว่าโฮมจะคอยเป็นห่วงเป็นใยพีชมากไม่ว่าจะเป็นมีบ้านอยู่ใช่ไหมฉันก็เตรียมบ้านไว้แล้วเธอไม่มีข้าวกินฉันก็จัดซื้ออาหารให้แล้วไงแต่ฉันอยากจะเข้ากินข้างนอกฉันก็แอบซื้อให้แต่เธอดันไม่กินไงก็กลายเป็นฉันก็ต้องกินคนเดียว4คนสุดท้ายกลัวผีวิ่งมานอนที่บ้านคือหลายๆอย่างอ่ะตัวโฮมแอบทำให้พีชอยู่นะครับผมรับหลังโดยที่แบบจริงๆเขาเป็นห่วงตัวพีชประมาณหนึ่งเลยเพราะว่า1คือเขาเห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพีชเห็นถึงสภาพที่พีชจากเป็นเชฟกลายเป็นไม่ได้เป็นเชฟคือโฮมมีความใส่ใจคนรอบข้างอยู่เยอะพอสมควรนะแต่เขาแค่เป็นคนแสดงออกไม่เป็นว่าเขาใส่ใจจริงๆก็เขียนบทมาเหมือนกับเขียนบทให้นิวเลยอะคือถ้าอ่านบทมาสมมติว่าตอนที่คนเขียนบทนี้มาแล้วมาอ่านบทอะแล้วรู้สึกว่ามันถูกวางไว้แล้วต้องเป็นนิวอะเพราะว่าในคาแรคเตอร์นี้มันมีความเป็นนิวอยู่ตรงที่ว่าเขาเป็นคนใส่ใจคนรอบข้างดีมากในความเป็นนิววี่เนาะแล้วแต่คือเขาอาจจะแสดงออกมาแบบไม่ได้ตรงไปตรงมาว่าเขารู้เป็นห่วงแต่จริงๆถ้าเราสังเกตสิ่งที่เขาก็ทำหรือปฏิบัตินะรู้ว่าเขาเป็นห่วงคนรอบข้างอยู่ซึ่งมันเป็นสะท้อนมาในตัวละครอย่างโฮมได้ชัดมากๆอะไรเงี้ยซึ่งขณะเดียวกันตัวพีชเองเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นเตตะวันอยู่นั้นคือเป็นคนใจดีจิตใจดีเห็นเขาช่วยเหลือผีถึงเขาจะกลัวผีก็ตามหรือเขาจะเป็นคนโลกอะไรก็ตามซึ่งใส่ความเป็นเตตะวันลงไปแต่ในลึกๆเขาเป็นคนจิตใจดีมากๆอยากจะช่วยเหลือคนมากๆมันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับช็อตที่พีชมองเห็นผีแล้วรู้สึกว่าเขาได้กินข้าวเหนียวหมูทอดแล้วรู้สึกว่าภาพจากที่เขากลัวผีไปเขาไม่กลัวแล้วอะรู้สึกว่าสงสารผีตัวนี้จังเลยสิ่งที่เตถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นนะคือสงสารเขาจังเลยยินดีกับเขาแล้วนะรู้สึกว่าเขาได้เจอสิ่งที่เขาต้องการแล้วอะไรเงี้ยจากความกลัวเปลี่ยนเป็นความรู้สึกปิติจะเป็นความรู้สึกยินดีขึ้นมาแล้วว่าตรงนั้นคือสิ่งที่เห็นความ transition ได้รู้สึกว่านี่มีความเป็นแบบมันมีความเป็นเตตะวันในนั้นด้วยรวมถึงมันมีความเป็นพีชที่เขามองเห็นผีในมุมที่ต่างไปจากเขาที่กลัวมาตลอดแต่ไม่รู้จะกลัวต่อไปหรือเปล่านะแต่เขาเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วไงแต่ทุกๆครั้งที่มันเหมือนเขาได้ช่วยเหลือมันเหมือนเขาได้ช่วยเหลือคนหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นคนถึงเป็นผีก็ตามแต่เขารู้สึกว่าคนนั้นมีอยู่ตรงหน้าเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนนี้ให้แบบคลายทุกข์หรือคลายโศกอะไรบางอย่างไปแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่เขาก็ดึงคาแรคเตอร์ของความเป็นเตตะวันออกมาใส่ลงไปรวมถึงประเด็นของเขาด้วยว่าตกลงเป็นโรคของเขาคืออะไรนอกจากแค่เห็นผีแล้วว่าเขาโดนอะไรมาทำไมมือเขาถึงแบบมีอาการสั่นอะไรเงี้ยรวมถึงการที่ว่าตัวของพีชเองเขาเป็นกุญแจสำคัญในการปราบผีอยู่แล้วรวมถึงเขาเป็นคีย์สำคัญในการที่ทำให้ครอบครัวนี้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความที่เขาอยู่ตรงนี้มันจะต้องมีบทเหมือนกับเป็นแกนสำคัญในการทำให้รู้สึกว่าตัวของโฮมได้เจอกับบ้านที่แท้จริงรวมถึงพีชที่เขาอยู่กับน้องสาวมาตลอดมีความฝันโฮมก็อาจจะเป็นแรงซัพพอร์ตให้เขาได้ทำตามความฝันก็ได้เพราะว่าเขาต้องการแค่แรงสนับสนุนจากใครสักคนหนึ่งที่ดันเขาไปจนสุดทางแล้วว่ามันก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งมันก็ใช้คำว่า family ได้เหมาะมากๆกับประโยคนี้รวมถึงปังโฮมก็คอยสนับสนุนอยู่แล้วรวมถึงปังก็ได้รู้จักพี่น้องคนอื่นมากขึ้นทนายกันจริงๆเป็นคนที่จริงๆแคร์3คนนี้นะแต่ก็เป็นการแคร์แบบแสดงออกในอีกทางนึงเหมือนกันเราจะเห็นว่าทนายการเริ่มจับผิดสังเกตของตัวหัวหน้าทนายได้แล้วเริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรบางอย่างแล้วเราก็รู้ด้วยว่า EP เนี่ยว่าอาคิดกับหัวหน้าทนายน่าจะปกปิดความเป็นจริงของตระกูลแม่สุขมั่นอะไรบางอย่างไว้อยู่หรือความผิดบางอย่างไว้อยู่ซึ่งตัวของเขาน่าจะทำความผิดอะไรบางอย่างที่มันมีผลต่ออาจจะติดคุกติดตารางก็ได้นะหรือมันมีผลต่อตระกูลเลยก็ได้หรือมีผลต่ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าไม่ใช่สีเทาแน่นอนต้องเป็นสีดำเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาปกปิดอะไรไว้คิดน่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ชิ้นท้ายๆถึงปกปิดเอาไว้อะไรเงี้ยและมีสิทธิ์ว่าที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยคือทำให้ทุกที่มีผีส่วนหนึ่งก็คือปล่อยข่าวผีด้วยหรือมันมีผีจริงๆด้วยหรือผีที่ตายไปส่วนหนึ่งก็เกิดจากเขาด้วยบางอาจจะมีผีบางหลังที่เกิดจากเขาแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาต้องการจะดั้มราคาอสังหาและซื้อกลับขึ้นมาเองหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจหรือเขามีแผนอะไรกันแน่หรือจริงๆเราไม่ได้มีแผนอะไรเลยแต่แค่ปล่อยให้เด็กๆทำไปแต่แค่สุดท้ายแล้วดูอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เขาสาวไปถึงเรื่องจริงบางเรื่องซึ่งคิดว่า
ต้องสาวถึงแน่นอนแล้วเดี๋ยวพีชจะเป็นคนสาวถึงเองน่าจะมีประเด็นบางคนแหละที่น่าจะอยู่ในช่วงท้ายๆของเรื่องนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรขนาดแค่ข้อมูลของตัวคนพักยังไม่ให้เลยอ่ะแสดงว่าในข้อมูลของคนพักก็น่าจะมีอะไรบางอย่างเหมือนกันที่น่าสงสัยเนาะไม่ใช่แค่เรื่องผีอะไรเงี้ยแต่พูดถึงผี EP นี้พอพูดถึงข้อมูลคนพักก็คือเกสก็คือพี่เจนนี่ปานันเนาะแล้วก็น้องบ็อกแบ็คของเรานะครับผมก็คือน้องโชกุนนั่นเองน่ารักเนาะน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยซึ่งพอมันเป็นเรื่องราวของคนที่2คนที่มาเจอกันแล้วก็มันมีความชอบกันแหละแต่มันเป็นความชอบที่อีกคนนึงเขามีเงื่อนไขส่วนอีกคนนึงเขารู้สึกว่าเขาก็ผูกพันกับคนนี้จังเลยแล้วพอมันเกิดความรู้สึกดีต่อกันมันอาจจะมีความรู้สึกที่เอื้ออาทรต่อกันวันเกิดเขาก็อยากจะซื้อของมาให้แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้อยากจะเซอร์ไพรส์เขาก็ทำให้สำเร็จนะฮะสุดท้ายก็เลยโชคดีที่สืบประวัติจนเจอว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นแล้วก็รู้ว่าเป็นใครก็เลยได้ซื้อของได้ตามที่ตัวของไรเดอร์ต้องการมาส่งจริงๆแล้วก็เอาของที่นั้นส่งมอบให้กับถึงมือเราว่าฉากนี้มันมีฟีลลิ่งของความแบบใครได้ดู Move to Heaven ที่แพมแนะนำไปนะครับผมมันมีความแบบนั้นมากๆ Move to Heaven คือเกี่ยวกับสัปเหร่อนะครับผมในการจัดการบ้านของศพนะฮะเหมือนกับถ้ามีคนตายเกิดขึ้นมาสมมุติว่ามีคนตายปุ๊บบ้านก็จะไม่มีคนอยู่ถูกไหมฮะก็จะมีคนเนี่ยเป็นแผนกเก็บจัดของนู่นนี่นั่นไปจัดของที่บ้านหลังนั้นพอจัดของเสร็จแล้วก็จะเจอของเขาก็จะเอาของทุกอย่างทิ้งไปแหละแต่เขาจะเก็บของสำคัญบางอย่างที่เขาสกรีนแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆเลยเพื่อเอากลับไปมอบให้คนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายเช่นอาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นใครก็ตามแล้วทุกชิ้นมันจะมีความหมายมันจะมีเรื่องราวจะมีสตอรี่แล้วมันซึ้งหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นกลิ่นอายตรงนั้นนะครับกับซีรีส์ EP นี้มันจะเห็นว่าจริงๆแล้วของมันคือข้าวหมูทอดถูกไหมข้าวเหนียวหมูทอดแล้วก็กุหลาบที่เตรียมจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรเงี้ยซึ่งของชิ้นนี้มันคือมีความหมายมากๆมันคือสิ่งที่ผู้ตายอยากจะมอบให้มันจะต่างกับ Move to Heaven ที่มันเป็นสิ่งที่ผู้ตายทิ้งไว้ที่เป็นของจริงๆแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ของที่ผู้ตายทิ้งไว้แต่แค่ผู้ตายตั้งใจจะส่งสิ่งนี้ทางทีมปราบผีบ้านนี้ก็เลยไปทำสิ่งนั้นขึ้นมาใหม่แล้วก็เอามาส่งมอบไปถึงมือมันก็เหมือนกับมันคล้ายๆกับการทำตามภารกิจสุดท้ายของคนตายที่อยากจะทำเนาะก็จะมีความคล้ายๆกับ Move to Heaven ที่ทำตามเจตจำนงสุดท้ายของคนตายหรือทำคิดเผื่อไปแล้วว่าคนตายต้องการอะไรมันจะเป็นฟีลแบบนั้นซึ่งมันโคตรจะดีแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันมีฟีลของความซึ้งมันมีฟีลของความที่เราได้ทำเพื่อใครบางคนมันมีฟีลถึงการที่ว่าบางครั้งเจตนาของผีที่ดูเป็นผีร้ายที่มาหลอกหลอนทุกคนจริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่เลยแค่คนไม่ได้เข้าใจเฉยๆว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรเนาะแต่ถามว่ามันมีน่ากลัวไหมคงต้องมีผีน่ากลัวด้วยแหละดูจาก EP หน้าก็น่าจะน่ากลัวอยู่แต่ไม่รู้มีปมอะไรนะครับผมผี EP น่าจะเป็นผีต้องรอดูแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรต้องรอดูดีกว่าแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำหรับพี่แฮมรู้สึกว่ามันเล่าออกมาได้น่ารักดีเล่าออกมาได้ละมุนดีแล้วก็รู้สึกว่ามันมีเหตุผลในสิ่งนั้นแต่งงนิดนึงว่าตกลงผีนี่แต่ว่าจะกินข้าวเหนียวได้ใช่ไหมเพราะไม่ได้จุดธูปแต่เขากลัวแต่จุดธูปไปแล้วเดี๋ยวทานใส่จะตกใจเนาะก็เลยไม่กล้าจุดธูปดีกว่าก็จะเป็นแบบนั้นไปนะครับซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าแต่ละตอนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันไม่ซ้ำกันเลยแล้วมันก็อบอุ่นแล้วมันก็สะท้อนภาพกลับมาที่ตัวละครหลักด้วยนั่นคือตัวโฮมพีชปังแล้วก็ตัวของกันว่าเราได้เห็นมุมมองอื่นที่ต่างไปเห็นการใช้ชีวิตของคนอื่นเห็นการได้ทำภารกิจสำเร็จเห็นการได้ช่วยเหลือคนอื่นให้มีความสุขเห็นการทำให้คนอื่นได้รู้สึกว่าได้รับในสิ่งที่ควรจะได้รับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วมันก็สะท้อนกลับมาว่าพวกเขาเก่งจังเลยเนาะพวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือใครบางคนพวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อทำให้บางอย่างมันดีขึ้นหรือแค่ช่วยให้ความรู้สึกของใครมันมีดีขึ้นสักหนึ่งคนน่ะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วการที่มันตั้งบริษัทมันไม่ใช่แค่ปราบผีแล้วแต่มันคือการทำให้ภารกิจที่มันเป็นเจตจำนงสุดท้ายของผู้ตายมันได้ไปถึงผู้รับสักทีแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบพวกมันสะท้อนที่ตัวเขาว่าฉันได้ทำอะไรที่มันมีคุณค่ามากกว่าการแค่ต้องการจะไล่ผีแล้วไปหาเป็นเงินเอาไปขายแล้วเป็นเงินแล้วมันก็สะท้อนกับที่ตัวเขาว่าสิ่งที่พวกเขาทำด้วยกันมามันก็หล่อหลอมให้พวกเขามีความเป็นครอบครัวที่สนิทกันมากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันแล้วว่าตรงนี้คือแบบน่ารักชอบเลยส่วนเรื่องจะจิ้นไม่จิ้นยังไงพูดเลยว่าระดับความจิ้นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับผมอันนี้อดไม่ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกาะแขนเวลากลัวนะครับผมหรือว่าซื้อของมาง้อทำไมโครเวฟไม่พอแล้วเดี๋ยวฉันซื้อเตาไฟให้ละกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฉากที่น่ารักอีกฉากนึงคือตอนที่เขาเล่าว่าอยากจะอยู่บ้านนี้ต่อไปแล้วเขามองไปที่แบบไม่อยากจะเปลี่ยนบ้านแล้วใช่ไหมก็อยากอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหมแล้วเขาก็นึกถึงว่า
ดีใจจังเลยที่เธออยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่คือรังที่ฉันต้องการจะให้แบบมันเป็นบ้านที่ฉันฝันเอาไว้ที่อยากจะมีฉันขอปู่ของฉันไว้นั่นคือบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยฉันแบบดีใจมากๆที่เธอเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็มองไปที่คำว่าโฮมจองแล้วความรู้สึกคือแบบมันดูอบอุ่นมากเมื่อจังหวะที่เหมือนกับแบบเฮ้ยสิ่งที่ฉันชอบสิ่งที่ฉันขอมาตั้งแต่เด็กๆวันนี้สิ่งที่ฉันอยากจะอยู่แต่มันมีคนที่อยากอยู่เหมือนฉันแล้วอะและอยากอยู่กับฉันด้วยอยากอยู่ในที่ที่ฉันฝันและฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขตั้งแต่เด็กที่เห็นมันอะไรเงี้ยแล้วคนนั้นก็คือพีชที่แบบอยู่ได้ความรู้สึกคือโฮมก็คงจะรู้สึกดีกับพีชมากขึ้นเยอะๆเลยอะเนาะในความรู้สึกตอนนั้นอะไรเงี้ยอ่ะบอกแล้วไม่ให้จิ้นก็ต้องจิ้นแหละเรื่องเนี้ยพูดเลยตกลงแต่เรื่องนี้น่าจะไม่ใช่เตนิวนะน่าจะเป็นนิวเตเรื่องนี้นะครับมีความเด็กดื้อมากนิววี่นะครับผมเล่นเป็นบทโฮมเนี่ยเด็กดื้อมากแต่ดื้อแต่น่ารักนะครับผมส่วนพีชมีความแบบว่าน่ารักอะตะมุตะมิแต่ก็มีความแอบแซ่บนะครับคุณพี่เขามีความโชว์กล้ามนะครับว่าในห้องน้ำเปิดออกมานี่แบบโอ้ผีอะไรเนี่ยไม่ใช่ผีเป็ดแต่เป็นคนผีทะเล อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปครับ EP ที่4นะครับผมบ้านหลอนออนเซลวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อของทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย